สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการเสด็จตามธรรมเนียมโบราณที่หญิงใกล้คลอดต้องกลับบ้านบิดาหญิงใกล้คลอดต้องกลับไปคลอดที่บ้านเดิมของตนคัมภีร์ยืนยันชัดเจนพระนางมายาจึงเสด็จออกจากกบิลพัสมุ่งหน้าไปยังเทวทหเมืองบิดาระหว่างเดินทางเมื่อใกล้ประสูติพระองค์ทรงเกิดอาการอ่อนกำลังตามธรรมชาติของสตรีมีครรภ์และเพราะเหตุนี้เองพระองค์จึงหยุดพักที่สวนลุมพินีก่อนถึงเมืองบิดาเพราะการหยุดพักเพียงชั่วคู่ทำให้ลุมพินีกลายเป็นสถานที่ประสูติของพระโพธิสัตว์พุทธประวัติยังมีรายละเอียดที่ลึกกว่าที่เราเคยได้ยิน